เย็นมากครับเย็นมากวันนี้จะพาตะลุยไปทางเดิมที่เราไป2 อาทิตย์ก่อนนะครับผมจะเป็นเหมือนน้ำตกอยู่แถวบางการนะผมแต่สกลนครของเรามีนะครับผมวันนี้เรามียานพาหนะพิเศษนะครับผมโดยวันนี้พี่จอร์จครับพี่จอร์จครับโอ้โหครับเป็นพี่จอร์จคันนี้ครับผมโอ้โหเอ็กุญแจครับสวัสดีครับเพื่อนร่วมทริปของเราครับผมอันนี้รถอะไรครับเนี่ยรถทริปครับรุ่นนะครับ F151 ครับ F151นะครับผมครับกุญแจพร้อมไหมครับวันนี้ครับพร้อมโอเควันนี้ลุงโจก็ได้มอเตอร์ไซค์ไปฝากไว้นะครับผมวันนี้ลุงโจจะไปกับพี่จอร์จนะครับผมวันนี้เดี๋ยวครับผมนะครับมีดสวยๆครับนี่ครับมีดของ KK9 นะครับครับ MKK9 นะครับผมใครอยากได้มีดเดินป่าสวยๆครับผม MKK9 ครับผมนะครับผมใครอยากได้ซองหนังสวยๆต้องพี่จอร์จเลดอินเดียนนะครับผมไปครับผมแล้วไปพบกันครับสุดยอดครับรถคันนี้โอ้โหเครื่องเบนซินนะครับผม ECC ครับจอร์จครับ1,300 cc 4 สูบนิสสัน SD 23นะครับโอ้ข้างหลังก็รถเอกกุญแจนะครับฟงลูกแฮมวี่นะครับผมฟงแฮมวี่มาแล้วครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะแวะหาอะไรเสบียงก่อนนะครับผมโอ้สุดยอดมากนะครับโอ้โหมังกี้บุฟเฟ่เดี๋ยวละครับระหว่าง2 ข้างทางครับโอ้โหกินกี่ไหนมารอแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะแวะหาซื้ออะไรไปกินกันนะครับผมเผื่อเราหาอะไรไม่ได้วันนี้เราก็มีอย่างไรครับโอเคแซมเอาก้อย2ตำธรรมดา2ปูปลานะโอ้มีฮอตก้อยเนื้อป่ะครับก้อยเนื้อก้อยนะซอยแยกต่างหากนะครับแยกข้าวคั่วเพชรคั่วแยกพักร้านใหญ่ด้วยนะครับผมส้มตำระเบอตามไปแล้วก็ Hair Today Beauty อันย้ายเฮ็ดเองบอกอันเสริมสวยนะครับบ่นึกว่าย้ายเฮ็ดเองโอ้ยกุญแจเมื่อวานเป็นไงบ้างครับผมโอ้ทริปสนุกมากครับเสียทิปไป1 งานครับแล้วครับโอ้รถสุดยอดมากเลยครับผมโอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับผมเครื่องนิ่มสบายเลยครับผมนี่นะครับผมทริปของเรารถของพี่จอร์จนะครับผมพาเราไปจอดที่สะพานแล้วเราก็จะเดินลงลำห้วยเหมือนเดิมนะครับเราวันนี้นะครับก้อยเนื้อแล้วก็กิมจิครับนี่กิมจิประเทศไทยกิมจิบูพากิมจิบูพาบะฮงกิมจินะครับอันนี้2 ถุงรวมอยู่นี่เนาะโอเคไปผมครับเดี๋ยวเดินทางกันครับเดี๋ยวมาดูกันเราครับเดินทางครับขอให้ครับเดินทางต่อครับไปเด้อมาใหญ่เด้อทริปหน้าสิมาอุดหนุนอีกโอ้สุดยอดครับผมไปไกลสุดนี่ไปฮอดไสครับเจ้าจอดครับไปได้หมดถ้ามีน้ำมันนะครับถ้าไม่มีน้ำมันเลยครับโอ้เดี๋ยวฝาถังเราอยู่นี่ครับโอ้โหนี่บ่ครับฝาถังโอ้โหฮอดบ่ครับโอ้ไก่อยู่ครับฮอดครับผมเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเลยครับ
ยอดเลยครับรถเสียจอดรุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับสุดยอดเลยครับผมวันนี้ขอบคุณเสียจอดลงเวลาเราเลี้ยวเดี๋ยวถ้าไม่เลี้ยวขวาให้จอดโบกเด้อเวลาเลี้ยวซ้ายไอ้สิโบกโอ้ใส่ได้อยู่แต่ว่าไฟเลี้ยวเราตกลงมาครับผมวันนี้เราก็ถึงบ้านโพเดินหาครับบ้านโพเดินห้านะครับวันนี้โอ้วันนี้ลุงโจพาตะลุยแบบโอ้โห VIP มากนะครับวันนี้สุดยอดครับครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้นั่งรถแบบนี้นะครับผมเจอประทุนรุ่นสงครามโลกครั้งที่2เลยครับโอ้คักอากาศดีครับเนาะเมื่อคืนฝนตกวันนี้น้ำนาซีไลน์นะครับเนาะวันนี้น้ำนาซีไลน์นะจอดข้างหน้าก็รู้สึกว่าจะคึมๆแล้วนะครับ ผมบรรยากาศ2ข้างทางครับผมโอ้สุดยอดมากเลยครับผมสุดยอดครับผมครับผมนี่ครับสะพานที่เราจะลงครับเอาเบรกโอ้เบรกครับก็อย่างดีมาได้ครับผมครับผมเราลงตรงสะพานนี้นะครับน้อยแล้วเดี๋ยวเราถอยเข้าจอดนะครับเราถอยเข้าจอดแอบไว้แล้วก็จะเดินเท้าต่อนะครับตรงที่เราจะลงนะครับวันนี้ก็ 11.23 แล้วนะครับโอ้สุดยอดนะครับเดี๋ยวเขามาทั้งโค้งเขาเอา4 ไม้เลยแล้วเนาะถึงทางลงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลงตรงนี้นะครับในสะพานที่เดินแล้วก็เราจะเดินตามลำห้วยนะครับผมไปเขาขับไม่เป็นหรอกครับรถคันนั้นนะมีเจ้าของเขาขับได้คนเดียวขับเข้าป่าผมเข้าออกมาแล้วมอเตอร์ไซค์วิ่งเที่ยวมาแล้วแต่เดินป่าตัวนี้ใครไม่มาต้องมาลองนะครับใช่ไหมครับเอกกุญแจเราจะติดใจนะครับผมต้องมีความบ้าด้วยใช่ไหมครับบ้ากับบ้าเติบนึงต้องบ้าหลายเติบนะครับต้องบ้าหลายเติบนะครับคนต้องเกิน100แล้วครับคนที่จะมาแบบนี้ได้ต้องบ้าเกิน100%ครับผมต้องบ้าครับสภาพตรงครับผมก็เดี๋ยวท้ายให้ครับผมโอ้เดี๋ยวการนะครับคนพี่จอร์จนะครับวันนี้ทั้งรถทั้งยานพาหนะแถมยังไม่หิ้วของให้เราอีกนะครับวันนี้โอ้โหสารพัดประโยชน์จริงๆครับผมขอบคุณมากนะครับผมพี่จอร์จครับโอ้โหทริปหน้าเดี๋ยวพี่จอร์จจะพาไป3 เหลี่ยมทองคำข้างบนนะครับผม3 เหลี่ยมทองคำนี่คือจากน้ำตกห้วยใหญ่ลงมาบ่ครับลำห้วยนี่นะครับโอ้ลำห้วยเดียวกันนะครับแต่เป็นข้างบนนะครับผมวันนี้เย็นมากครับเย็นมากชอบการแอดเวนเจอร์อย่างนี้ก็จะอย่าลืมนะครับช่องลุงโจพาตะลุยนะครับผมทุกอาทิตย์ต้องมีอะไรให้ได้ลุ้นตลอดว่าจะไปไหนนะครับผม ได้ลุ้นว่าเข้าฟ้าบาดซีออกเมื่อใดบ่นะ รอยากสนุกหรืออยากลุยแบบเรานะครับเชิญนะครับทักมาครับ
ง่ายนะครับแขน2ไหมครับเสียเอ็มแขน2เรามีกบในช่องฟิตไหมครับแขน2เราเอามาไหมครับวันนี้กบในช่องฟิตเราโอ้ไม่มีแผน2นะผมวันนี้ถ้าไม่ได้ก็คือกินแหนมในกระเป๋ากับลาบก้อยตำมะฮงนี่แหละครับผมแผน2ไม่มีครับวันนี้ ดูบรรยากาศผมความชันมากอยู่นะครับความชันถือว่าโอเคนะครับชันนะครับไปวิ่งเทลมาหลายที่ก็เนินแบบนี้ก็เห็นแต่เนินปิ้งไก่กับเนินพระอยู่ห้วยยางครับผมจะพามาอาบน้ำครับกับสบู่นกแก้วครับสปอนเซอร์เข้าอีกแล้วครับสปอนเซอร์เข้าอีกเป็นไงครับอากาศวันนี้ครับลุงโจสุดยอดครับผมสบู่นกแก้วนะครับเหนื่อยแต่ว่ามาถึงมันก็คุ้มค่าครับหายเหนื่อยนะครับพอมาถึงใช่ไหมครับโอ้โหสะสมเลยครับนี่ครับลุงโจครับสบู่นกแก้วต้องเข้าแล้วครับตอนนี้เอาทำไมมันนกแก้วมันไปมุดตรงนั้นล่ะครับลุงโจนกแก้วมันไปมุดอะไรครับลุงโจครับมุดมังกรนี่นะครับบรรยากาศเราครับถึงแล้วสบู่นกแก้วเข้าแล้วครับดูลุงโจอาบน้ำครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันครับเดี๋ยวอาบน้ำเย็นๆอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเราจะคืนนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราจะนอนกันที่นี่นะครับนี่ครับผมเป็นไงครับบรรยากาศดูนะครับน้ำตกสวยครับเป็นธรรมชาติเลยสวยงามมากครับผมโอ้โหดูครับลุงโจโอ้โหลุงโจแล้วมาพบกันใหม่นะครับผมเอาโหดูเดี๋ยวครับโอ้นกแก้วเข้าไปหามังกรครับนกแก้วเข้าไปหามังกรด้วยครับโอ้ยอดนะครับครับผมเป็นไงครับเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวใช่ไหมครับลุงโจต่อไปนะครับผมโอ้ดูครับเฮ็ดยังนี่ปาดขับเจ้านี่ก็เป็นเฮ็ดสีๆเนาะครับเนาะโอ้เฮ็ดยังครับนะปาดขับเจ้าแล้วเราจะก่อไฟตัวนี้นะครับเราไม่ได้เอาไฟแช็กมานะครับเราจะใช้ก่อไฟแบบโบราณนะครับเสียจอดนะครับผมคนดังครับผมเราต้องทำเชื้อไฟก่อนนะครับผมเราต้องทำเชื้อไฟก่อนครับตอนนี้เราไม่มีไฟแช็กครับเราจะก่อไฟแบบที่เราเคยทำกันนะครับผมไม่ต้องใช้ไฟแช็กครับตอนนี้เราทำเชื้อไฟก่อนใช้แมกนีเซียมครับผมแมกนีเซียมขูดกินข้าวนี่ไม่ได้กินเดี๋ยวอยู่กับลุงโจนะครับผมถ้าลุงโจทำไม่ติดก็กินกบดิบครับแล้วครับเป็นไงครับบรรยากาศเหมาะสำหรับการนั่งดื่มแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ครับผมโอ้โหสุดยอดมากกับชมบรรยากาศครับผมโอ้โหท้องฟ้าเปิดมากครับวันนี้ป้าดดิโตมาแล้วครับ MKK9 หลังจากเราดังไฟไปได้ไปได้ครับโอ้โหกำลังส่องกบอยู่ครับโอ้โหตอนนี้กำลังส่องกบอยู่ขึ้นมาถึงแล้วน่าจะได้เยอะอยู่นะครับป้าดจะเป็นอาหารครับผมเราไม่มีอาหารมาเราต้องอาหารไปไหนดูนะครับได้กบมา4 ตัวครับตัวแรกหลุดตัวที่2 4 ตัวใหญ่ไม่ยอมกิน4 คนเราสบายใช่ไหมครับเหลือครับกี่ตัวครับเดี๋ยว6 ตัวครับโอ้มีดคือโบเข่าเถอะจะมีเมนูต้มซ้าครับผมต้มซ้าไปสดเลย5 ตัวแล้วก็ย่างตัวใหญ่ตัวหนึ่งกับย่างเกลือตัวหนึ่งอันนี้ไม่ดังมากพี่ตัวหนึ่งนะครับเราจะทำหลามกบนะครับ
เราจะทำหลามกบนะครับ2ตัวกบทรงเครื่องกระบอกไม้ไผ่ครับผมวันนี้สุดยอดเลยโอ้โหดูบรรยากาศแล้วอยากเป็นคนติดป่ามากๆเลยครับผมอยากนอนสักคืนนะครับ นอนสักคืนน่าเราจะอยู่ได้นะครับไม่ใช่รถครับผมที่เซ็นโดยเอกกุญแจครับผมเดี๋ยวต้องให้ลุงโจก่อนครับผมเดี๋ยวลุงโจก่อนเขาเรียกว่าน้ำชานะครับทำไมมันหอมเยื่อไม้ไผ่นะครับผมมันหอมเยื่อไม้ไผ่นะครับเยื่อแบมบูเมนูกบย่างเกลือใช่ไหมครับ ครับผมนี่ครับครับลุงโจครับนี่เลยเราแบบว่า เราสับได้ใช่ไหมครับยอดครับผม มีอะไรบ้างครับผมกบหลามครับ ผมน้ำหนึ่งพี่แกงครับ พริกแกงครับ ขอเป็นทัพพีนะครับผม โอ้ทัพพีครับทัพพี แกงครับ พริกแกงครับลุงโจครับ มาครับผม อะไรอีกครับผม ชูรสครับ ชูรสครับชูรสโอ้โหจัดกินเลยเหรอครับลุงโจอร่อยมากเลยเหรอครับชูรสดูครับน้ำตาลนิดหน่อยโอเคครับโอ้ยเบาหวานแดกแล้วลุงโจน้ำปลาอย่าให้เป็นโรคไตอีกนะครับเป็นเบาหวานแล้วเมื่อกี้ดูครับน้ำปลาโอ้นิดหน่อยโอเคพริกนะครับพริกครับพริกเลยครับเขียงลอยน้ำเลยครับข้างหลังครับ ที่เขาใส่กันครับ นี่ครับพี่เต็มเลย มันหอมใส่เลย เดี๋ยวใส่ครับผมนี่ครับผักหัวละพาลงไปนะครับลุงโจ มีอะไรดูใส่ อันนี้เขาเรียกว่าคั่วกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะครับคั่วเถื่อนนะครับคั่วเถื่อนวันนี้ เรื่องของทางก็ เรามากับคั่วเถื่อนครับคุกครับ ไปครับผมเอาบอกไปของที่ลูกโดนครับ โอ้กระบอกไม้ไผ่นะครับ ของงานที่มันเป็นประจำ ได้ครับ มาแล้วครับผมต่อไปเดี๋ยวเราทุบเท้าที่ไปนะครับผม โอ้โหแต่รู้สึกว่ามือลุงโจนี่มันจะเหมือนว่ามือที่ว่าไปอาบน้ำมาเมื่อกี้ใช้สบู่นกแก้วหรือเปล่าผมเห็นนะ สปอนเซอร์ครับผม โอ้โหผมลามครับผมลามโอ้หัวมันใหญ่เกินให้เอ็มสับใหม่นะครับมันใหญ่เกินมันเข้าไม่ได้ครับไม้ไผ่เรามันเล็กไปหน่อยโอ้ลุงโจครับปลาหวานลูกไตแดงแล้วชูรสครับชูรสใส่ไปเลยครับใส่เยอะอร่อยเยอะดีครับ พี่ครัวเขาครัว ข้าวคั่วครับ เขาครัว กะว่าจะกินได้ไหมครับลุงโจ ลองดูครับ ลองดูครับ พี่ครัวนี่เขาครัวเก็บครัวนี่ ไม่มีเอาพริกสดลงไปเลยครับ กำลังทำอาหารการกินกันอยู่นะครับ นี่นะครับผมเติมน้ำอีกครับเดี๋ยวเอามาใกล้ๆ ดูครับนี่ ขลนคนเดี๋ยวนะครับยังไม่เสร็จเดี๋ยว โอ้ยอยากซิมเลยเดี๋ยวดิ นี่ครับนี่เป็นไงครับ นี่ครับ ขอลุงโจ ลองเลยครับ ขอ ลุ ลุ ง ง โจ โจซิมจากตอนก็เด้อ นี่ครับ ขอลุงโจซิมจากตอนก็เลือดเต็มมืออยู่นี่ ไหนลุงโจดูดิ เอาเองคนเดียว ก่อนจะทำเมนูต่อไปนะครับส้มตำเขย่า โอ้โหตัวนี้แหละครับ กบภูเขาเพิ่งเอามานะครับเมื่อกี้ลืมกบย่างเกลือของเราแล้วครับ จับยองนะ ยอง เคยไหม เราต้องยอง ละ2 บาทตอนสมัยโรงเรียนตอนเด็กนะครับ ผมสุดยอดครับผมให้มันเข้ากันนะครับ ลุงโจชิมดิครับ โอ้ให้ลุงโจซิมอีกแล้ว ลุงโจว่าอยากเค็มนะครับผมจัดไป เอ้ยเอกเอ้ยเห็นไหมนี่สีแดงๆนี่คืออะไรครับนี่ พริกแกงครับพริกแกง นี่โอ้โหพี่เอกครับมาดูหลามกบลุงโจครับ ดูครับ โอ้โห สวยสีสันสวยงามครับลุงโจนะครับลุงโจครับไหนเปิดเอา แซ่บ โอ้อร่อย มาม าก ดูดูมันลงมาอยู่ป่าไปนี่คือหลามกบลุงโจนะครับที่ลุงโจทำเองตั้งแต่ที่แรกๆอยากให้ทุกคนนะลองไปเดินป่าดูแล้วก็อยากให้เฮ็ดแบบนี้กินเบิ่งว่ามันเราจะรู้ว่าเจ้าของมีความสุขขนาดใดเนาะ ใช่ครับใช่เลย เราจะรู้ว่าตัวเองนี่มีความสุขขนาดไหนระดับไหน นี่ครับหลามกบลุงโจปิดปากครับหลามก้อยครับมันจะปิดปากหลามก้อยแล้วก็ไปย่างนะครับประมาณ20 นาทีแล้วก็กินได้เดี๋ยวติดต่อติดตามตอนต่อไปนี่ขากบภูเขาครับดี๋ยวจะลง กบเอฟเดี๋ยวนะครับหวานบ่ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมครับ ลองให้ลุงโจดิ ลุงโจลองดู มาโอ้ยลุงโจโอ้โหลุงโจมากับผมลุงโจก็หวานช่วยสุดยอดเลยอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ก้อยหลาม กล้วยหลามครับผมกล้วยหลาม ก้อยเสร็จแล้วก็มาหลามฟันหัวครับผมฟันหัวบ้องครับ 2 ดอกแรกนะครับที่เอกกุญแจห่วงไว้จะใส่ไปหลายเด้อโอ้โหมาแล้วครับผมมาแล้วครับเจมส์ครับโอ้โหเดี๋ยวลุงโจชิมก่อน ของไม่ไทย หอมไม่เหลือกล้วยหลามครับ ให้
เลยครับผม เสือไทยเลยครับนี่ก้อยลามลุงโจครับสุดยอดหลังจากเราหลามกบแล้วนะครับเราจะมีหลามก้อยเนื้อนะครับผมเป็นไงครับเป็นไงครับไม่ได้ชิ้นจอดไม่ได้ไหนไม่ได้ไหนแซ่บกว่าต่อไปเราต้องมีบรรยากาศการกินข้าวเบิ่งบรรยากาศการกินข้าว내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에คนอะไรครับพี่เรืองบัลลังก์การไฟฟ้าเราโอ้โหตามมาถึงแล้วนะครับผมสุดยอดนะครับสวัสดีครับพี่เรืองครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้พี่เรืองตามมาถึงเลยโอ้โหกองหนุนสุดยอดเลยครับผมโอ้โหสุดยอดเลยพี่เรือง ไปเลยพี่โจเนี่ย ครับผม ไปเลยพี่โจอย่างเดียว อยู่3 แยกครับผมวันนี้ฝนก็ตกหนักอยู่ฝนก็ตกหนักอยู่นะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มตกหนักแล้วครับผมตอนนี้ดีที่เรามีถ้ำอยู่นะครับที่เรามีถ้ำที่เราต้องได้อยู่นะครับผมนี่แหละครับชีวิตการใช้ชีวิตป่านะครับโอ้ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับผมตอนนี้ฝนตกน้ำป่าเริ่มมาแล้วครับผมโอ้โหน้ำป่าเริ่มมาแล้วน้ำแดงๆเริ่มมาแล้วครับผมน้ำป่าเริ่มมานะครับโอ้โหตอนนี้นับพี่เรื่องตอนนี้ฝนตกน้ำวันนี้ฝนก็ตกโทรศัพท์ก็หายตกน้ำครับผมกุญแจเจอได้เจอเสยนะครับผมนับพี่เรื่องเจอเสยโอ้โหไม่หายสวัสดีครับผมตอนนี้เราก็ออกมาจากป่าแล้วนะครับปีเรืองนะครับเอกกุญแจมานี่รอดมาได้ครับผมต่อไปเราจะเดินทางไปไล่ต่อไปเราจะเดินทางไปไล่ขอบคุณพี่เรืองนะครับผมดูแลพวกเรานะครับผมนะข้างหลังก็มีพี่เรืองมันความรู้สึกนะครับเนาะความรู้สึกมันเหมือนโอ้ต้องนั่งรถเล่นนะครับผมเนาะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับวันนี้โอ้ที่เราไปลุยด้วยกันสนุกไหมครับวันนี้โอ้โหเดี๋ยวเราไปลุยวันที่3 ที่ 4ผมลุยอยู่สนามรถคอร์สโอ้ไปเตะยอดครับวันนี้สนุกไหมครับโอ้โหเสียยอดมากสนุกมากเลยทั้งเดินเช้าทั้งอาหาร